สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง st channel นี่เป็นการถ่ายบล็อกครั้งทำอิฐมาเบิ่งไว้เนาะโอเคซึ่งว่าตอนนี้กำลังที่ไปซอกแต่งอยู่แต่งกินเนาะเพราะว่าหิวข้าวแล้วเพิ่งว่าเฮาสิแต่งหยังกินซึ่งอาหารนี้เป็นอาหารทะเลไปเบิ่งนำกันว่าเป็นอะไรเนาะไปเลย1 2 3 come on และอาหารทะเลเฮาจะแต่งกินนั่นก็คือนี่เป็นอาหารทะเลที่สั่งตรงจากต่างประเทศโดยเฉพาะเลยได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเนาะทำการปรุงแต่งโอเควิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเนาะหลังจากตั้งหม้อเอาน้ำมันใส่น้อยนึงแล้วก็เอาหัวกระเทียมใส่เนาะเกี่ยวเอาสิเกี่ยวหัวกระเทียมน้อยนึงเกี่ยวพอให้มันสีหอมๆน้อยนึงเนาะใช่พอมีรสชาติเนาะจากนั้นก็เอานี่ปลาปกนี่เทลงไปเลยนะโอ้โหโอเคสำเร็จเรียบร้อยอาหารทะเล